น้ำนะคะใส่น้ำมะขามนะคะใส่เกลือนะคะใส่น้ำปลานะคะกระเทียมนะคะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะรอน้ำเดือดนะคะใส่ปลานะคะปิดฝาค่ะได้แล้วค่ะดับไฟนะคะเอาใช้ได้แล้วค่ะ